สวัสดีครับทุกคนในวันนี้เราก็จะมาเปิดตำราเล่าเรื่องกันอีกครั้งในวันนี้นั้นเราจะมาเล่าเรื่องโชคดีนะเพื่อนมารับฟังกันได้เลยครับโชคดีนะเพื่อนนั่นเป็นคำพูดสุดท้ายที่ได้ยินจากไอ้จิมอดีตเพื่อนสนิทของผมไอ้จิมคือเพื่อนสนิทที่อยู่แถวบ้านตั้งแต่ผมจำความได้ทุกๆความทรงจำก็จะมีไอ้จิมอยู่ด้วยเสมอ เราเข้าโรงเรียนเดียวกันมาตลอดตั้งแต่อนุบาลยันจบมปลายระดับความสนิทของผมกับมันเปรียบได้เหมือนกับแสงกับเงาที่ไหนมีผมที่นั่นมีไอจิมแต่แล้วความสัมพันธ์ของเราก็เริ่มแย่ลงเมื่อมีสาวสวยจากในเมืองย้ายตามพ่อที่เป็นข้าราชการมาเรียนในห้องเรียนเดียวกับเราใช่ครับเราสองคนชอบผู้หญิงคนเดียวกันและเป็นผมที่ได้เธอไปครองกลับมาที่ปัจจุบัน ผมมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพบ้านเกิดนั้นผมอยู่ที่ลำปางผมถูกที่บ้านโทรตามเช้าสายบ่ายเย็นบอกว่าให้กลับบ้านไปหน่อยพ่อถามว่ามีอะไรพ่อกับแม่ก็อำอึ้งจนสุดท้ายก็ยอมบอกว่าไอ้จิมป่วยมันอยากเจอผมมากพ่อกับแม่เลยอยากให้ผมไปหามันหน่อยผมจึงรีบเคลียร์งานเพื่อให้มีวันว่างก่อนสอบ แล้วรีบขับรถขึ้นเหนือไปหามัน นั่นบอลใช่ไหม บอลจริงๆด้วย ป้าขอบใจนะที่มา แม่ไอจิมลองเรียกผมด้วยน้ำเสียงดีใจ ทันทีที่ผมก้าวลงรถไปยืนที่หน้าบ้าน จิมมันถามหาบอลอยู่หลายวันแล้ว อาการมันไม่ดีขึ้นเลย ตาเสิร์ชพ่อไอจิม เขาเลยไปบอกแม่บอลให้ช่วยตามหาบอลมาให้ที จิมเป็นอะไรครับ ผมถามด้วยน้ำเสียงกังวล แม่มันร้อนรนขนาดนี้ ไอจิมคงอาการหนักมากกว่าที่ผมคิด หมอเขาหาสาเหตุไม่เจอ แต่อาการมันคือกินไม่ค่อยได้ นอนไม่ค่อยหลับมาหลายวันแล้ว ของอะไรที่มีอยู่ในห้อง มันก็เอาออกหมดเลย เหลือแค่เสื่อกับหมอน ป้าแจ่มแม่ไอจิมอธิบายเสียงสั่น ยายมันกังวลว่าอาจจะเป็นเรื่องผีสาง แกก็จะไปตามหาหมอผีที่หมู่บ้านข้างๆมา แต่ว่ามันอยากเจอเองก่อน ลุงเสิร์ชช่วยเสริม อาการมันแลจะหนัก ผมจะช่วยอะไรได้ครับเนี่ย พวกเราก็ไม่รู้ แต่เองช่วยเข้าไปดูก่อนเถอะ เผื่ออะไรมันจะดีขึ้น เมื่อไปถึงหน้าห้องนอน ประตูไม้สีน้ำตาลเข้มที่เคยเต็มไปด้วยโปสเตอร์นักฟุตบอลในอดีต ตอนนี้กลับมีกระดาษสีแดงๆ ถูกเขียนด้วยอักขระภาษาต่างๆติดอยู่เต็มไปหมด โห อะไรเนี่ยป้าแจม ผมอุทาน ยันน่ะ เพื่อความสบายใจของยายไอจิมมัน เขากลัวมันโดนปอบเข้า มีทั้งหมอไทย หมอเขมรสินแสเลยนะ แต่ไม่เห็นไอจิมมันจะดีขึ้นเลย ก็แง่งล่ะ นี่มันสมัยไหนแล้วครับป้า ใครจะมาป่วยเพราะถูกปอบเข้าล่ะ ผมคิดในใจ ไอจิมเอ้ย บอลมาหาแล้วนะลูก ผมสะดุ้งเพราะได้ยินเสียงโครมครามดังมาจากในห้อง สักพักก็มีเสียงตึงตึงตึงเหมือนคนวิ่งเข้ามาที่ประตู ตามมาด้วยเสียงบางอย่างที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นโซ่เส้นใหญ่ๆสิ้นสุดเสียงพวกนั้น ประตูก็เปิดพรวดออกมา ทั้งผมและป้าแจ่มกระโดดถอยหลังกันแทบไม่ทัน ไอพอนเสียงแหบพร่าของไอจิมเรียกผม มันยืนหายใจหอบอยู่หลังประตู ใบหน้าซูบผอมเหมือนคนใกล้ตายของมัน ส่งยิ้มกว้างมาให้ แสดงออกว่าดีใจซะเหลือเกินที่ได้เจอผม มึงมาแล้วเหรอ จิม มึง เข้ามาสิมึง เข้ามาก่อน ยังไม่ทันที่ผมจะได้ถามอะไรมากกว่านั้น มันก็ดึงผมให้เข้าไปในห้อง แล้วไล่แม่ของมันลงไปข้างล่าง ก่อนจะหันไปล็อกกลอนประตูประมาณ7-8 อัน แถมด้วยโซ่เส้นใหญ่พันรอบลูกบิด แล้วโยงไปคล้องกับเหล็กท่อนใหญ่ที่ตอกติดไว้กับผนัง ที่ก่อนหน้านี้มันหอบคงพอรีบปลดล็อกมากมายพวกนี้เพื่อเปิดประตูให้ผมสินะ เฮ้ย มึงหลอกกูมาฆ่าเหรอวะ ผมเอ่ยทีเล่นทีจริง แต่ในน้ำเสียงขี้เล่นนั้น ยอมรับเลยว่ามีความกลัวแอบแฝงอยู่มากกว่า ก็แม่งเล่นล็อกซะขนาดนั้น มึง เป็นไงบ้าง ก็ดี ผมรู้สึกได้ถึงความเหนื่อยล้าจากน้ำเสียงของมัน มึงแดกน้ำก่อนไหม เสียงมึงฟังดูไม่โอเคเลย เหมือนมันเองก็คิดอย่างนั้น ไอจิมหันซ้าย หันขวา มองไปรอบๆห้อง ก่อนจะเดินปรีไปที่หิ้งพระ แล้วหยิบน้ำในแก้วมาดื่มอึก เฮ้ยมึง ผมอุทานอย่างตกใจ นั่นของพระ ช่างแม่งปะไร
มันวางแก้วลงบนพื้นแล้วใช้แขนเสื้อเช็ดปากที่เปียกพระนี่แม่งไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอกถ้าเก่งจริงป่านนี่กูคงไม่เป็นอย่างนี้ตกลงมึงเป็นอะไรวะยังกับคนโดนของไอ้จิมเดินไปที่มุมห้องสุดตัวนั่งลงบนเสื่อสีส้มแปรดเหมือนเสื้อที่ใช้ในวัดบนเสื่อมีเพียงหมอนใบเดียวไม่มีผ้าห่มเหมือนที่แม่มันบอกใช่กูโดนของเฮ้ยจริงดิผมอุทานสมัยนี้แล้วมันยังมีเรื่องอะไรแบบนี้อยู่อีกเหรอมึงนั่งดิเรื่องแม่งยาวผมถอยหลังไปจนติดกำแพงแล้วนั่งลงข้างประตูเพราะเราไม่ได้เจอกันมานานและท่าทีของมันก็แปลกๆผมเลยเลือกที่จะอยู่ห่างๆมันไว้ดีกว่ากูเข้าปีหนึ่งที่มหาลัยแถวๆนี้แหละแล้ววันรับน้องกูก็โดดทีนี้อีพวกพี่วากแม่งมาตามหากูถึงหอตอนตี 3มันพากูไปที่ห้องมันตอนนั้นก็มีกูกับผู้หญิงอีก2 คนไอ้จิมเล่าไปพางหยิบหมอนมากอดแน่นมันโยกตัวไปมาลูกตาล็อกแรกเหมือนคนกำลังระแวงอะไรตอนแรกกูก็คิดว่าแม่งจะทำอะไรทุเรศแต่มันแค่เล่าเรื่องผีให้พวกกูฟังมึงอยากฟังไหมมันมองตรงมาที่ผมเหมือนต้องการคำตอบว่าได้เพียงคำเดียวเท่านั้นกูฟังได้ถ้ามันช่วยให้มึงสบายใจผมบอกไปอย่างนั้นเมื่อหลายปีก่อนที่หอพักหนึ่งคืนไหนที่ฝนตกหนักทุกห้องในหอพักมักจะได้ยินเสียงโซ่ลากกับพื้นเวลามีคนมาอยู่ใหม่ที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่เอ่ยปากทักไฟที่ห้องก็จะดับลงแล้วตามมาโดยเสียงสะอื้นของผู้หญิงเสียงนั้นจะตามมาหลอกหลอนคนทักทุกคืนทุกคืนจนเข้าสู่คืนที่3จะมีเสียงเคาะห้อง7 ครั้งถ้าลุกไปเปิดก็จะไม่เห็นอะไรแต่ถ้าส่องดูที่ตาแมวจะเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดนักศึกษาที่ชุ่มไปด้วยเลือดยืนกุมหน้ากุมตาอยู่ที่อีกฝั่งของประตูผมลูบแขนขาของตัวเองเพราะรู้สึกขนลุกสู้กับน้ำเสียงของมันแล้วไงอีกผมถามไปเพราะมันเงียบไปไอ้จิมกอดหมอนแน่นกว่าเดิมแถมยังโยกตัวแรงขึ้นก่อนจะเล่าต่อคืนต่อจากเสียงเคาะที่ประตูจะมีเสียงดังกุกกักออกมาจากตู้เสื้อผ้าเสียงนั้นจะดังขึ้นทุกคืนดังจนกว่าจะมีคนไปเปิดดูมันเงียบไปอีกเลยเนี่ยผมเริ่มหงุดหงิดเปิดดูแล้วไงต่อมึงจะเล่าก็เล่าสิเล่าหยุดทำไมวะพอเปิดออกมาก็จะเจอมันเงียบเป็นรอบที่3จนผมเกือบจะอ้าปากด่าและในตอนนั้นเองที่มันหยิบหมอนไปวางที่ข้างตัวแล้วคานพุ่งมาหาผมด้วยความเร็วเจอศพไอ้หาจิมผมด่าแล้วรีบถีบโคมเข้าไปที่มันแม่งกูก็เป็นห่วงเห็นเขาว่ามึงจะเป็นจะตายต้องเจอกูให้ได้ถึงจะดีขึ้นกูก็ถอมาจากกรุงเทพเพื่อให้มึงมาแกล้งกูเนี่ยนะอย่าพึ่งอารมณ์เสียสิวะมึงไม่อยากรู้เหรอว่ามันศพใครไม่อยากรู้แล้วกูจะกลับบ้านผมลุกขึ้นอย่างหัวเสียแล้วมึงจะล็อกประตูอะไรเยอะแยะแบบนี้เพื่อฟังกูให้จบแล้วก็จะรู้เองคนอย่างมึงเชื่อนิทานหลอกเด็กแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเรื่องมันยังไม่จบถ้ามึงฟังจบมึงก็จะเชื่อเหมือนกูมันถอยกลับไปนั่งบนเสื่อแล้วหยิบหมอนมากอดเหมือนเดิมพอเปิดตู้ดูก็จะเจอศพของผู้หญิงรูปร่างเหมือนคนที่มายืนหน้าประตูและสภาพศพเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นกะโหลกศีรษะแบกออกจากกันจนเห็นสมองตาเบิกค้างเต็มไปด้วยความเครียดแค้นมือเท้าถูกพันด้วยโซ่เส้นใยเป็นอะไรตายวะผมถามอย่างสงสัยถูกแฟนฆ่าเหมือนไอ้ผู้ชายมันเป็นโรคจิตเขาเล่ากันว่าเธอถูกทรมานทุกคืนแต่ไม่มีใครกล้าช่วยเพราะพ่อผู้ชายมันมีอิทธิพลจนวันที่เธอตายเธอหนีออกมาจากห้องไล่เคาะห้องทุกห้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครเปิดไอ้ผู้ชายมันก็ตามมาเอาท่อนเหล็กตีหัวเธอจนสมองไหลแล้วซ่อนศพไว้ในตู้เสื้อผ้าของห้องหนึ่งที่ว่างอยู่ตอนนั้น
เชี่ยขนลุกว่ะแม่งโหดชิบหายจบฮะผมทำหน้าเหลือหลาอะไรของมึงบทจะจบก็จบแม่งห้วนๆกูยังไม่เห็นว่ามันเกี่ยวกับที่มึงโดนของยังไงเลยจบเรื่องประวัติแต่ไม่จบเรื่องของเธอตอนนั้นไอ้จิมที่นั่งโยกตัวมาตลอดก็หยุดนิ่งมันจ้องหน้าผมเขม็งไอ้พวกรุ่นพี่มันเล่าต่อว่าถ้ามีใครได้ฟังเรื่องราวของเธอเปิดประตูรับเธอตอนที่เธอเคาะเธอจะเข้ามาอยู่ในตู้เสื้อผ้าของห้องนั้นแล้วถ้าเปิดตู้ไปเห็นศพเธอเมื่อไหร่เธอจะตามหลอกหลอนคนคนนั้นไปจนกว่าจะตายมึงก็เชื่อแล้วก็เป็นบ้าแบบนี้สินะถ้าไม่อยากตายต้องเล่าเรื่องนี้ให้ใครสักคนฟังแล้วหลังจากที่ฟังจบประตูห้องของมันจะดัง7 ครั้งพ่อเหอะวะกูไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนดังทุกคืนทุกคืนจนกว่ามึงจะไปเปิดพอเปิดแล้วก็จะมีเสียงมาจากในตู้เสื้อผ้าไอ้เหี้ยจิมกูบอกให้พอไงผมตะโกนด่ามันเพราะมันยังมองหน้าผมแล้วพร่ำเหมือนคนสติไม่ดีเสียงกุกกักเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในถ้ามึงไม่ไปเปิดมึงก็จะรู้สึกเหมือนถูกมองดวงตาสีแดงเลือดจะจ้องมองออกมาจากในตู้เมื่อมึงปิดไฟมึงก็จะเห็นดวงตาของเธอสะท้อนออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นไอสัตว์พอสักทีผมลุกขึ้นตรงเข้าไปถีบมันจนหงายท้องไอ้จิมนอนหัวเราะในลำคอผมตามเข้าไปกระทืบซ้ำเพราะความกวนส้นตีนของมันแต่มันก็รับเท้าผมเอาไว้ได้ใบหน้าที่เคยเศร้าหมองเหมือนคนใกล้ตายตอนนี้กลับยิ้งกว้างไม่หุบก็มึงอยากรู้ไม่ใช่เหรอว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับกูโดนของยังไงกูก็เล่าอยู่นี่ไงว่ากูโดนคำสาปทุกคนที่ฟังเรื่องของเธอจะต้องตายถ้ามึงคิดว่าดวงตาในตู้น่ากลัวแล้วกูบอกเลยว่าถ้ามึงเปิดตู้เมื่อไหร่มึงจะได้รู้จักคำว่าน่ากลัวอย่างแท้จริง พูดจบไอ้จิมก็ลุกขึ้นไปปลดกลอนประตูทีละอันตามด้วยโซ่เส้นใหญ่ที่พันท่อนเหล็กหนามันค่อยๆคลายทุกอย่างออกแล้วเปิดประตูผมไม่รอช้าที่จะรีบออกไปให้เร็วที่สุดมึงแม่งบ้ารู้ตัวไหมผมด่ามันทิ้งท้ายมึงรู้ไหมว่าทำไมกูถึงล็อกประตูขนาดนี้มันยังไม่ไวถามกวนตีนกลับมาเพราะเธอวนเวียนอยู่ข้างนอกนั่นมึงหยุดเพ้อเจ้อแล้วไปสีธัญญาเถอะวะเธอมีชื่อด้วยนะกูบอกให้มึงเงียบไงปิดประตูแล้วไปบ้าคนเดียวเหอะกูจะไม่มาหามึงอีกแล้วเธอชื่อจีรวรรณชื่ออะไรก็ช่างแม่งเหอะ โชคดีนะเพื่อนไอ้จิมยิ้มให้ผมก่อนจะค่อยๆปิดประตูลงผมได้ยินเสียงหัวเราะของมันแล้วก็คำพูดบางอย่างประมาณว่ากูรอดแล้วคืนนั้นผมรีบขับรถกลับกรุงเทพด้วยความอึดอัดอยากกระทืบปากไอ้จิมใจจะขาดแต่ผมดันมีสอบผมสาบานกับตัวเองว่าสอบเสร็จเมื่อไหร่ถ้าไอ้จิมยังไม่ป่วยตายไปซะก่อนผมเนี่ยจะกลับไปถีบปากแม่งอย่างแน่นอนเช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นไปสอบด้วยสภาพอิดโรยหนังสือที่อ่านเมื่อคืนไม่ได้เข้าหัวเลยสักตัวเพราะแม่งดันมีคนมากวนตีนเคาะประตูอยู่ได้แต่พอเปิดออกไปด่าก็ไม่เห็นมีหมาสักตัวอยู่ข้างนอกนั่น3 วันหลังจากที่ผมสอบและเคลียร์ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยผมก็รีบบึงรถไปหาไอ้จิมที่ลำปางเพื่อที่จะได้ด่ามันให้สมกับที่อัดอั้นมานานแต่พอไปถึงผมกลับได้รับข่าวร้ายไอ้จิมตายแล้วมันตายเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ผมกลับออกไปทางบ้านมันคิดว่าคงสบายใจแล้วที่เจอผมถึงได้จากไปอย่างสงบในห้องนอนผมจึงเลิกโกรธมันแล้วอยู่ช่วยงานศพจนจบแต่ยายมันแอบมาคุยกับผม2 คนหลังจากงานเผาแกว่าหลานแกถูกปอบกินจนตายเพราะแกเป็นคนเห็นศพคนแรกไอ้จิมตายในสภาพอ้าปากค้างตาเบิกโตจนถลนออกมานอกเบ้าเหมือนมันขาดใจตายตอนกำลังกลัวอะไรบางอย่าง
แต่พอยายมันไปตามป้าแจ่มลุงเสิร์ชมาดูศพไอ้จิมกลับกลายสภาพเป็นเหมือนคนนอนหลับไปเท่านั้น หลังจากกลับมาจากงานศพผมก็นอนไม่หลับอยู่หลายคืนทั้งคิดเรื่องไอ้จิมก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยที่มันแย่งผมจีบสาวและเรื่องที่มันรอจะเจอผมก่อนตายแต่ผมกลับเอาแต่ด่ามันเพราะโกรธที่มันแกล้งเล่าเรื่องบ้าบอให้ฟังกึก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 ผมเลือบไปมองที่ตู้เสื้อผ้าข้างเตียงที่ผมใช้เชือกพันประตูไว้อย่างหนาแน่นกึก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  ผมดึงผ้าห่มมาคลุมโปงนอนขดตัวเอาหมอนปิดหัวอยู่แบบนั้นพยายามข่มตาให้หลับเพื่อที่จะผ่านพ้นมันไปให้ได้อีกคืนนี้เป็นคืนที่5แล้วผมเห็นดวงตาของเธอจ้องมองออกมาจากในตู้เสื้อผ้าคุณอย่าสงสัยเลยว่าผมไม่กลัวหรือผมจะบอกอะไรให้ผมลองแล้วลองไปนอนที่อื่นมาไม่รู้กี่ที่แต่จีรวรรณก็ยังตามผมไปตลอด ทีนี้คุณรู้หรือยังว่าทำไมย่อหน้าที่2ของเรื่องนี้ผมถึงยกให้ไอ้จิมเป็นแค่อดีตเพื่อนสนิทเพราะผมคิดว่าต่อให้โกรธเกลียดเพื่อนมากแค่ไหนแต่การทำให้เพื่อนมาติดอยู่กับความหวาดกลัวและนอนรอความตายแบบนี้มันไม่มีใครที่ไหนเขาทำกันดังนั้นผมถึงได้มาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังแทนเล่าในบทความนี้ผ่านบทสนทนาของผมกับไอ้จิมที่คุณอ่านจบไป ถ้าคุณได้ยินเสียงแปลกๆที่ตู้เสื้อผ้าก็อย่าลุกไปเปิดดูล่ะถ้าไม่อย่างนั้นจีรวรรณก็จะตามคุณไปทุกที่สุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณว่าโชคดีนะครับเอาละครับสำหรับเรื่องโชคดีนะเพื่อนก็จบกันไปแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย